วันนี้เราอ่านน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละโดยเชียวรูปโกสวามีนี่เราจบบทที่1ไปแล้วใช่ไหมใช่บทที่1คุยเรื่องอะไรบ้างบทที่1คุยเรื่องอะไรบ้างจำได้เปล่าจำได้เปล่าบทที่1คุยลักษณะการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์แต่ว่าเวลารับใช้คริสต์มาสด้วยความบริสุทธิ์ใจอะไรจะเกิดขึ้น We started already. I want to start. You started? Started. Yeah. Now we already start next devotion. Chapter 2. So I review chapter 1 a little bit. ตกลงบทที่1บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยจะปลดเปลื้องจากความทุกข์ทางวัตถุ So when we are doing chapter 2 today, Prabhu is doing chapter 2 today, and chapter 1, Prabhu wants to just do a small review. What are the things that we talked about when we do pure devotional service? What happens? First one is we get relief from all kind of material distress. แล้วเสร็จแล้วพอปฏิบัติคริสต์จิตสำนึกเนี่ยเป็นสิริมงคลทั้งหมด So
ดีไปหมดไม่ว่าอะไรก็ดีพอคนเริ่มปฏิบัติด้วยเชื่อจิตสำนึกนะชีวิตจะดีไปหมด So the second one is when we do pure devotional service, it's all auspicious. There is no. I'll block. It's all auspicious. There is no inauspiciousness. Everything is good. Nothing is no good. And then จากนั้นจะพาเราให้มาอยู่ในระดับความสุขทิพย์ And the third one is that it will pure devotional service automatically puts us in transcendental pleasure. We get spiritual pleasure. แต่ว่าการรับใช้ภักดิโยคะการรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยเราจะหาได้ยากคนที่จะทำที่บริสุทธิ์ใจจริงๆนี่หาได้ยาก And then it's very difficult to find those kind of pure devotees who are, it's very difficult. They're very rare. แล้วก็สาวกนี่ยังไม่สนใจความหลุดพ้นความหลุดพ้นนี่ใครๆไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กนิดเดียว And even the pure devotees, they do not want liberation also. They do not consider liberation to be of very much importance. แล้ววิธีที่จะดึงดูดคริชนาให้คริชนาสนใจเราตรงนี้เราต้องทำการคิดตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ตรงนี้เป็นวิธีเดียวที่จะดึงดูดคริชนาเรียกความสนใจจากคริชนา And pure devotional service is the only means to attract Krishna. So by doing devotional service, especially pure devotional service, even Krishna gets attracted. ฉะนั้นอย่างน้อยๆเราควรจะจำตรงนี้ที่ทวนตรงนี้นะอ่านมาแล้วเรียนมาแล้วหลายอาทิตย์ใช่ไหมบทที่หนึ่งนะอย่างน้อยๆควรจะจำตรงนี้ได้แล้วเวลาพูดกับคนก็คุยกับคนได้เราพอดีโวที่รู้แล้วเนี่ยไม่เก็บไว้รู้แล้วไปสอนไปบอกให้คนฟังว่าเวลาการปฏิบัติภักดิโยคะเมื่อเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วอะไรเกิดขึ้นกับเราทุกคนได้เหมือนกันนะภักดิโยคะนี่เป็นวิทยาศาสตร์แปลว่าใครทำแบบนี้ก็ได้ผลแบบนี้แน่นอนไม่มีการยกเว้น So devotees, we should learn all these things. We should know about it and also tell to other people, because devotees don't want to just keep it for themselves, and it's a science. So when we do as prescribed in the scripture, then we will get these results for sure. It's like the cause and effect. So these 6 of them, they are the effects of doing pure devotional service. โอเควันนี้เรามาเริ่มบทที่2ระดับแรกแห่งการคิดตนเสียสละเดี๋ยวผมค่อยๆอ่านทีละย่อหน้านะครับ So 3 ประเภทแห่งการคิดตนเสียสละรับใช้ที่ he wants to take pictures, so I sit next to you for translation. Is okay, Prabhu? Yeah. Because I think there is too far. Oh, I see. Okay, you want to sit here. Fine. For on the recording. 3 ประเภทแห่งการคิดตนเสียสละรับใช้ที่รูปโกสวามีอธิบายในภักทิรสามิคาสินธุหนังสือเล่มนี้เรียกว่าภักทิรสามิคาสินธุคือการคิดตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติการคิดตนเสียสละรับใช้ในความปลื้มปีติสุขและการคิดตนเสียสละรับใช้ในความรักองค์พระภวารที่บริสุทธิ์จากแต่ละประเภทนี้ยังมีหัวข้อย่อยอีกมากมายโดยทั่วไปเข้าใจว่าประเภทการคิดตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติมี2คุณสมบัติการคิดตนเสียสละรับใช้ในความปลื้มปีติสุขมี4คุณสมบัติและการคิดตนเสียสละรับใช้ความรักองค์พระภวารที่บริสุทธิ์มี6คุณสมบัติเชื่อรูปโกสวามิจะอธิบายคุณสมบัติเหล่านี้ในลำดับต่อไป No need to translate. You can just occupy and I will. โอเคตกลงรูปโกสวามิบอกถึงการคิดตนเสียสละรับใช้มี3ระดับ So here Rupa Goswami is telling in a pure devotional service, in our devotional service there are 3 stages. ก็ระดับแรกเป็นการรับใช้ในภาคปฏิบัติ So
So the first one is when we are doing devotional service and it's more of a practice. แล้วระดับที่สองเป็นการปฏิบัติในความปลื้มปิติแปลว่าทำไปแล้วก็มีความสุขมากๆ So the second stage is when we are doing devotional service and we get some happiness out of it, some ecstasy or some happiness. และระดับที่สามการปฏิบัติรับใช้คริชนาทำด้วยใจรัก And the third or the highest level is when we are doing devotional service in pure love for the Lord. โอเคเราหน้าต่อไปนะครับสัมพันธ์กับตรงนี้เชื่อรูปโกสวามีแนะนำว่าบุคคลผู้มีสิทธิ์ในคริสตจิตสำนึกหรือการที่ตนเสียสละรับใช้สามารถแบ่งประเภทโดยรสชาติเฉพาะของบุคคลท่านกล่าวว่าการที่ตนเสียสละรับใช้เป็นกรรมวิธีที่ทำต่อเนื่องจากชาติปางก่อนไม่มีผู้ใดสามารถปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้ได้นอกจากจะมีความสัมพันธ์ในอดีตตัวอย่างเช่นสมมุติว่าชาตินี้ข้าพเจ้าปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้บ้างถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ 100% ไม่ว่าทำได้เท่าไรจะไม่สูญเปล่าชาติหน้าจะสานต่อจากจุดที่จบลงในชาตินี้แล้วไปเริ่มต่อใหม่เช่นนี้เป็นการกระทำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาหากวาสนาดีที่บุคคลสนใจในคำสอนของสาวกผู้บริสุทธิ์จะเป็นที่ยอมรับและก้าวหน้าในการที่ตนเสียสละรับใช้อย่างไรก็ดีผู้ที่มีรสชาติตามธรรมชาติเพื่อเข้าใจหนังสือพระคัมภีร์ตาและสรีมาพระคัมภีร์ธรรมการที่ตนเสียสละรับใช้จะง่ายกว่าพวกที่ชอบวิธีการคาดคะเนและการถกเถียงโอเคตกลงย่อหน้านี้รูปโกสวามิพูดถึงการที่ตนเสียสละรับใช้เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าใครๆอยู่ๆก็มาแล้วมาปฏิบัติได้เลยไม่ใช่อย่างนี้ So pure devotional service or devotional service is not something that we can just do. It has to be, maybe continuation from our past lives also. เพราะว่าคนที่จะมาเริ่มทำตรงนี้ได้ชาติก่อนต้องมีความสัมพันธ์กับคริชนาก่อนฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราจะชวนคนให้มาทำเนี่ยมาท่องอะไรคริชนามาทำภาษาดังมาร้องเพลงมาเต้นรำไม่ใช่ใครๆก็ทำได้เขาต้องสะสมบุญมาในอดีตเขาต้องมีความสัมพันธ์กับคริชนาในอดีตชาตินี้เขาถึงมาเริ่มทำได้ So we can see that if we try to just interest some people, just out of the street, they will majority of the people are not interested because they have not had contact with Krishna or their piety or they have not done some service even in their previous lives. So it's whoever comes, we should understand that they have some continuation from their past life. ฉะนั้นสาวกนี่ท่านบอกว่าสาวกต้องมีเมตตาเจอใครก็แล้วแต่เราขอร้องให้เขาสวดภาวนามหามนต์ให้เขาเลิกกินเนื้อสัตว์ให้เขาถวายอาหารให้คริชนาแล้วก็มาฟังพระคัมภีร์ตามาฟังชิมาบาลธรรมมาร่วมหรินามสังฆทานร้องเพลงเต้นรำตรงนี้จะทำให้ใจบริสุทธิ์แต่คนส่วนใหญ่จะทำไม่ได้เพราะว่าในกาลยุคคนส่วนใหญ่อยู่ในระดับอวิชชาแล้วก็อยู่ในระดับตัณหาถ้าคนอยู่ในระดับอวิชชาและอยู่ในระดับตัณหานี่มาปฏิบัติตรงนี้ไม่ได้ So, but devotees are very merciful. They go out and they try to request everyone to chant the holy name and give up all these sinful habits and everything. But it's very difficult for people who are in a mode of passion and mode of ignorance to take up Krishna consciousness. They might be able to do it for a short time, but if they don't change their habit, then they cannot continue for long. ฉะนั้นไม่น่าแปลกใจถ้าเราชวนใครมาปฏิบัติตรงนี้เราเจอ100 คนอาจจะมีแค่คนหนึ่งหรือไม่มีเลยก็ได้ใช่ไหมจะยอมรับหรือว่าปฏิบัติบางคนชื่นชอบแต่ถ้าหากว่าในอดีตไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยไม่ได้ฉะนั้นคนที่จะเริ่มมาปฏิบัติตรงนี้ได้เนี่ยชาติก่อนต้องเคยสัมพันธ์กับคริชนาชาติก่อนในอดีตต้องเคยเจอดิโวที่ต้องเคยฟังเรื่องราวของคริชนาต้องเคยรับประทานภาษาดัง
ต้องเคยร้องเพลงกับดิโวทีแล้วชาตินี้ค่อยๆเริ่มเข้ามาอีกนิดหน่อยอย่างชาติก่อนทำได้ 1% 3%ชาตินี้มาต่อเปอร์เซ็นต์ที่10แต่ถ้าไม่ทำมาเลยนี่เริ่มยาก So it's very rare that someone will just come and start doing devotional service. Normally it's a continuation. We might do 3% in our previous life, and if we have left it or somehow could not complete it, in this life we can continue from the 3%. So we develop that attachment for Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, or the devotional process, and then we might advance little bit, and then again next life we can continue. But if someone follows the instructions properly, then he can advance more. โอเคตอนท้ายย่อหน้านี้นะรูปโกสวามีบอกว่าบางคนมีรสชาติไม่เหมือนกันฉะนั้นคนที่มีรสชาติในการทำความเข้าใจพระธวัตคีตากับชีมาพระคัมภีร์คนที่ชอบตรงนี้ทำความเข้าใจตรงนี้นะจะทำความเจริญก้าวหน้าได้ง่ายและไม่เคยมีปัญหา So even the devotees, when they are practicing, they have different taste, right? So they have different taste even in spiritual life or devotional service. So people who have this taste or they have the liking for Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, we should understand that they are much more advanced than people who just like to speculate on their own strength or on their own mental speculative strength. ดังนั้นคนสะสมบุญมาแบบนี้จะเจริญก้าวหน้าง่ายแต่ถ้าคนที่ชอบท้าทายแล้วก็เถียงใช่ไหมแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่พวกนี้จะมีปัญหา So those who can develop this faith in reading the scriptures, bona fide scriptures like Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, and follow their instruction, they can advance very quickly. But those who are very doubtful about the scripture, or they want to read so many things and so many different opinions, for them it's much more difficult, and they are not in the same level also. ย่อหน้าต่อไปนะครับเพื่อสนับสนุนในจุดนี้มีคำยืนยันจากผู้ทรงคุณวุฒิในยุคก่อนๆมากมายตามความเห็นโดยทั่วไปจากพวกท่านบุคคลอาจถูกควบคุมด้วยความเชื่อมั่นบางสิ่งที่มาจากการถกเถียงและการสรุปของตนเองจากนั้นก็มีคนหนึ่งซึ่งอาจเป็นนักตรรกวิทยาที่เก่งกว่าสามารถลบล้างข้อสรุปนี้และสถาปนาอีกทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาเช่นนี้วิธีการถกเถียงจะไม่ปลอดภัยหรือมีจุดสรุปชิมาพระคัมภีร์จึงแนะนำให้ปฏิบัติตามรอยเท้าตามรอยพระบาทของผู้ที่เชื่อถือได้ตัววงย่อหน้านี้ก็พูดถึงบางคนชอบเถียงแล้วก็อ้างใช่ไหมแล้วมีเหตุผลตรงนั้นตรงนี้บางวันคนนี้เถียงเก่งก็ชนะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งก็มีตรรกะมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาอ้างแล้วก็ชนะตกลงเถียงกันไปเถียงกันมาบางครั้งชนะบางครั้งแพ้แต่ว่าไม่มีจุดสรุปตรงนี้ก็เลยสอนให้เราควรปฏิบัติตามรอยพระบาทของอาชาริยคนของผมคือสดับฟังจากกูรูจากอาจารย์แล้วก็ตามนั้นไม่ต้องไปนั่งเถียงกันสรุปได้ So in this particular paragraph, so Prabhupada is writing that different philosophers or different logicians, they will give different logic supporting what is right and what is wrong. So if you listen to one of them, he will prophesy something and it sounds very nice. Oh yeah, I should do this. This is the best thing to do. And then someone else will defeat him. So if you just follow the instruction or the logic of these different logicians or mental speculators, then we will not be able to progress much, right? So, but we have to therefore follow the authority, the acharyas, who are great devotees, who are bona fide disciples of the Lord. ฉะนั้นระบบของเราเรียกว่าเป็นระบบการถ่ายทอดความรู้มาเป็นพลัมพราแปลว่าจากอาจารย์สู่ศิษย์และความรู้ตรงนี้คนที่ให้ความรู้องค์แรกก็คือคริชนาฉะนั้นคริชนาจะไม่มีข้อผิดพลาด
ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์เราเพียงแต่ปฏิบัติตามก็ได้ผลทันที So we are considering our main acharya or the main guru is actually Krishna, and we are coming. All the knowledge is coming from the Guru Parampara through Krishna and through different disciples or acharyas like that. โอเคย่อหน้าต่อไปนะครับนี่คือประเภทของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เชียวรูปโกสวามิได้ให้ไว้ในภักทิรสามิทาสินดุได้กล่าวไว้แล้วว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบ่งออกเป็น3ประเภทคือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในความปลื้มปีติสุขและการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในความรักองค์พระภวานที่บริสุทธิ์บัดนี้เชียวรูปโกสวามีเสนอการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติตกลงมีกี่รูปแบบการอุทิศตนเสียสละรับใช้นี่ท่านทวนอีกทีเพื่อดูว่าเราจำได้หรือเปล่า So there are 3 different levels of pure, practicing devotional service, right? So มีอะไร what are those? In ecstasy, in pure love, and in practice. ปฏิบัติใช่ไหมรู้ปิติสุขแล้วก็ทำด้วยความรักโอเคนะทุกคนน่าจะจำได้นะเวลาปฏิบัติเราได้รู้เวลาเราทำอะไรเนี่ยทำไปอะไรยังไงแต่ตอนนี้ท่านจะพูดถึงภาคปฏิบัติให้ฟัง So Prabhu, as Gopal was saying, you have in love, pure love, then you have ecstasy, some happiness, and then the third level is when we are practicing. So now Rupa Goswami is talking about, what happens when we practice, what are the characteristics and further divisions. ปฏิบัติหมายถึงการใช้ประสาทสัมผัสของเราทำงานบางอย่างฉะนั้นการคิดตนเสียสละรับใช้ในภาคปฏิบัติหมายความว่าใช้ประสาทสัมผัสต่างๆของเรารับใช้คริชนาประสาทสัมผัสบางอย่างหมายไว้เพื่อรับความรู้ประสาทสัมผัสบางอย่างหมายไว้เพื่อปฏิบัติตามข้อสรุปของความคิดความรู้สึกและความเต็มใจของเราการปฏิบัติจึงหมายถึงใช้ทั้งจิตใจและประสาทสัมผัสลงมือปฏิบัติอุทิศตนรับใช้การปฏิบัติเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อพัฒนาบางสิ่งที่ผิดธรรมชาติตัวอย่างเช่นเด็กเรียนหรือฝึกเดินการเดินเช่นนี้ไม่ผิดธรรมชาติความสามารถในการเดินมีอยู่แล้วในตัวเด็กแต่การฝึกปฏิบัติเพียงเล็กน้อยก็จะเดินได้ดีลักษณะเดียวกันการที่ตนเสียสละรับใช้แด่องค์พระควานเป็นสัญชาตญาณธรรมชาติของทุกชีวิตแม้คนที่ยังไม่เจริญเช่นคนพื้นเมืองดั้งเดิมก็ยังแสดงความเคารพต่อสิ่งอัศจรรย์บางอย่างที่กฎแห่งธรรมชาติแสดงและยังชื่นชมเบื้องหลังปรากฏการณ์อันอัศจรรย์นี้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นจิตสำนึกนี้แม้นอนแน่นิ่งลึกๆอยู่ภายในของพวกที่มีมนทินทางวัตถุจะพบได้ในทุกชีวิตและเมื่อบริสุทธิ์ขึ้นเรียกว่าคริชนาจิตสำนึกตกลงย่อหน้านี้ท่านพูดถึงวิธีปฏิบัติ So here Rupa Goswami is telling us the process of practicing devotional service. โอเคในภาคปฏิบัตินี่เรามีประสาทสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจประสาทสัมผัสนี่บางอย่างใช้ทำงานบางอย่างใช้สรุปความคิดความรู้สึกความเต็มใจแปลว่าเราต้องใช้ทั้งร่างกายและใช้ทั้งจิตใจในการรับใช้คริชนา So we have the senses basically, the tongue, the eyes, the ear, the skin, and the other senses. So they have to do something. Right? They have to do some activity. So how do we engage them in the service of the Lord? ตกลงการปฏิบัติการฝึกปฏิบัติเช่นนี้เราไม่ได้ทำแบบผิดธรรมชาติตรงนี้เป็นธรรมชาติเหมือนกับเด็กๆทีแรกยังเดินไม่ได้ใช่ไหมแต่เราก็จับ
ขึ้นมายืนแล้วเดินค่อยๆเดินพอฝึกเดินแป๊บเดียวเด็กก็จะเดินได้เพราะการเดินได้เนี่ยเป็นธรรมชาติของเด็กอยู่แล้ว So just like Prabhupada is giving the example that small children, when they practice to walk, then they can walk. And that walking tendency is already there within them, but they have to practice it, then it will come out. Similarly, the devotional service, pure devotional service is already inside our heart, but we have to bring it outside, we have to practice it. ฉะนั้นคริสเตียนจิตสำนึกจริงๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วภายในใจของทุกคนคริสเตียนจิตสำนึกมันเป็นธรรมชาติของทุกๆชีวิตเพราะทุกๆชีวิตเป็นผู้รับใช้ของคริสต์นาและมีความสัมพันธ์ต่อคริสต์นาแต่ปัจจุบันนี้เรามาอยู่ในโลกวัตถุเพราะถูกครอบงำถูกมายาปกคลุมเราจึงลืมตรงนี้ไปพอเราลืมตรงนี้ไปสาวกผู้บริสุทธิ์มาก็มาช่วยมาแนะนำเรามาบอกเราให้เราออกมาจากความทุกข์ในโลกวัตถุมาปฏิบัติพัฒติโยคะมาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เพื่อเราจะได้มีความสุข So similarly, pure devotional service is already inside the heart of all living entities, but because we are materially conditioned, we have forgotten that. So we have to practice it. And the pure devotees of the Lord, the gurus, the acharyas, they come and they remind, you have to chant, you have to do devotional service. They are giving us the practice technique. ฉะนั้นเพื่อคนมีบุญเริ่มเห็นความสำคัญและเริ่มปฏิบัติพอปฏิบัติไปแป๊บเดียวโดยธรรมชาติมันจะปรากฏออกมาเหมือนเด็กพอฝึกแป๊บเดียวก็เดินได้พอเราปฏิบัติคริสเตียนจิตสำนึกสักพักหนึ่งทีแรกก็ทำตามครูบอกก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเพราะเป็นธรรมชาติที่พื้นของเรามีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย So if we also follow the instructions of the pure devotees, of gurus and the acharyas, then we will also be able to perform devotional service, and the natural, that is already inside us, it will come outside, it will become natural, just like the child walking. โอเคต่อไปนะครับมีวิธีที่กำหนดไว้โดยเฉพาะในการใช้ประสาทสัมผัสและจิตใจของเราที่จะทำให้จิตสำนึกดั้งเดิมในความรักคริสต์นาฟื้นฟูขึ้นมาเหมือนกับเด็กที่ได้ฝึกฝนเพียงเล็กน้อยก็จะเริ่มเดินได้ผู้ที่ไม่มีขีดความสามารถพื้นฐานในการเดินจะเดินไม่ได้จากการฝึกปฏิบัติเช่นเดียวกันคริสเตียนจิตสำนึกไม่สามารถกระตุ้นขึ้นมาได้จากการฝึกปฏิบัติอันที่จริงไม่มีการฝึกปฏิบัติเช่นนี้เมื่อเราปรารถนาจะพัฒนาขีดความสามารถภายในลึกๆเพื่ออุทิศตนเสียสละรับใช้มีวิธีการโดยเฉพาะซึ่งจากการยอมรับและนำมาปฏิบัติจะทำให้ขีดความสามารถดั้งเดิมภายในฟื้นฟูขึ้นมาการฝึกปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่าสาธนาภักติตกลงคริสเตียนจิตสำนึกมีอยู่ภายในใจของทุกคนแล้วถ้าหากว่าไม่มีอยู่มันไม่มีวิธีการปฏิบัติเช่นนี้เพราะว่ามีอยู่แล้วก็เราก็ปฏิบัติแล้วมีวิธีปฏิบัติที่อาจารย์สอนให้วิธีปฏิบัติตรงนี้เรียกว่าสาธนาภักติ So the process by which we take out the devotional service, innate devotional service that's within our heart is called sadhana bhakti. So when we do this sadhana bhakti, then the Krishna consciousness that is natural or that is hidden, that comes out spontaneously. พอเราฝึกปฏิบัติตามสาธนาภักติที่กูรูสอนจิตสำนึกเช่นนี้ก็จะฟื้นฟูกลับมา So the consciousness that is material or that is based on the material life, it will be purified right, by the practice that is told as we do according to the prescription of the acharya or the guru. โอเคต่อไปนะครับทุกชีวิตภายใต้มนต์สะกดของพลังงานวัตถุอยู่ในสภาวะผิดปกติแห่งความบ้าคลั่งในชิมาบาลุธรรมกล่าวว่าโดยทั่วไป
พันธวิญญาณบ้าคลั่งเพราะปฏิบัติอยู่ในกิจกรรมที่ทำให้ถูกพันธนาการและมีความทุกข์ตลอดเวลาดวงวิญญาณในสภาวะเดิมแท้จะร่าเริงมีความปลื้มปีติสุขเป็นอมตะและเปลี่ยนไปด้วยความรู้จากการมาพัวพันกับกิจกรรมทางวัตถุเท่านั้นที่ทำให้มีความทุกข์ไม่ถาวรและอยู่ในอวิชชาเช่นนี้เนื่องมาจากวิคามะหมายถึงกิจกรรมที่ไม่ควรทำฉะนั้นเราต้องปฏิบัติสาธนาวัตถิซึ่งหมายถึงการถวายมังคลาอารติบูชาพระปฏิมาในตอนเช้าไม่ทำกิจกรรมวัตถุบางอย่างถวายความเคารพต่อพระอาจารย์ทิพย์และปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆอีกมากมายซึ่งจะค่อยๆกล่าวถึงในลำดับต่อไปการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้จะช่วยเรารักษาความบ้าคลั่งได้เหมือนกับคนเป็นโรคจิตเมื่อทำตามจิตแพทย์โรคก็หายได้ดังนั้นสาธนาภักที่นี้รักษาพันธวิญญาณจากความบ้าคลั่งภายใต้มนต์สะกดของมายาหรือความหลงแห่งวัตถุโอเคย่อหน้านี้ท่านกล่าวไว้ในพระกวธรรมบอกว่าโดยทั่วไปพันธวิญญาณบ้าคลั่งเพราะปฏิบัติอยู่ในกิจกรรมที่ทำให้ถูกพันธนาการและมีความทุกข์ตลอดเวลาพระกวธรรมบอกว่าคนในโลกวัตถุนี้บ้าคลั่ง So here Srimad Bhagavatam is saying those who are in the material world or conditioned in material activities, they are crazy. Why are they crazy? Because they are doing activities which are causing them more bondage and suffering. ที่บ้าคลั่งเขาจะถูกพันธนาการมากขึ้นแล้วก็จะมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา So actually the spiritual soul in his original consciousness is joyful, blissful, eternal and full of knowledge. เพราะว่าโดยทั่วไปนี่ดวงวิญญาณนี่น่าจะมีความสุขล่าเริงมีความปลื้มปิติสุขเป็นอมตะแต่ว่ามาถูกพันธนาการและมีความทุกข์อยู่ในโลกวัตถุนี้มันผิดปกติ But because we are identifying with these material activities, then we get suffering and entangled. That's the main problem. ที่เป็นเช่นนี้มาจากอะไรรู้ป่ะ Where is it coming from? Why are we getting entangled and suffering and in a bondage or entangled situation? ที่เป็นเช่นนี้มาจากวิคามะ So they are mainly coming because of vikarma. What's vikarma? วิคามะแปลว่าอะไร Vikarma แปลว่าอะไร รู้จักวิคามะแปลว่าอะไร ทำไม่ดี ทำไม่ดีกรรม ไม่ดี บาป วิคามะแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรทำใช่เป็นบาปเป็นข้อห้ามมันมีคำมันมีกรรมคามะมันมีอาคามะแล้วมีวิคามะกรรมคามะแปลว่าทำที่เราทำทุกคนทั่วไปทำเนี่ยทำกรรมดีก็ได้รับบุญได้รับสิ่งที่ดีทำกรรมไม่ดีก็ได้สิ่งที่ไม่ดีวิคามะแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรทำแปลว่าทำบาปนี่มีอะไรบ้าง So vikarma is activities ข้อห้ามของเราเวลาเราจะปฏิบัติพัฒโยคะพอเราทำตามกูรูแล้วกูรูสอนเราทำสอนให้ทำสมาธิท่องอะไรคริชนาและให้หยุดทำบาปวิคามะก็คือบาป4 ข้อ So vikarma are the activities that are sinful or those are activities that are bad that is going to entangle us or bind us further in this material world. So what are those 4? There are 4 principal vikarma activities. Right? ก็คือกินเนื้อสัตว์ปลาไข่ยาเสพติดการพนันละมั่วสังสรรค์เรื่องเพศสัมพันธ์ So the 4 sinful activities or vikarma activities are eating meat, fish, egg, and all these not purified food. And the second one is taking intoxicants like alcohol, cigarettes, and other addictive things.
and third one is having illicit relationships, and the fourth one is gambling. และอาคามะแปลว่าอะไร What is akarma? เคยได้ยินอากรรมไหม Akarma. ไม่มีกรรมอาคามะแปลว่า transcendental เป็นทิพย์เนี่ยอย่างเราปฏิบัติรับใช้เรามาฟังเรามาพูดเกี่ยวกับคริชนาแล้วเราลึกถึงจำคริชนาได้ตรงนี้เรียกว่าอาคามะไปทำแล้วไม่มีผลกรรมทุกอย่างเป็นทิพย์ไปหมด So akarma means those activities which do not give us any reaction in the future. Like when we are doing devotional service, like we are hearing, we are chanting, we are doing service for the Lord. This will not give us any good or bad karma. So that's why this is called akarma. Or this is transcendental to the modes of material nature. พอมาปฏิบัติตรงนี้อาจารย์ก็จะสอนให้ตื่นแต่เช้าแล้วทำมังกรอาทิตย์แล้วก็สรรเสริญกูรูบูชากูรูตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นทิพย์ตรงกันข้ามกับที่ในโลกวัตถุเขาทำกัน So Guru, what is he going to teach us? In the sadhana bhakti means to wake up in the morning, do deity worship or do mangalarati, then do Guru puja, then chanting. ตกลงดวงวิญญาณที่ว่าบ้าคลั่งเนี่ยเพราะว่าอยู่ภายใต้มนต์สะกดของมายาแต่ว่าอยู่ในความหลงทางวัตถุแล้ววิธีปฏิบัติตรงนี้เพื่อให้เราหายจากโรคของมายาตรงนี้ So when the living entity who is entangled in this material world is considered like a diseased person. So the doctor is going to give some medicine to cure him. And if you are sick or you have illness, so the spiritual master also gives us a medicine to get out of this material entanglement. ต่อไปนะครับนารดมุนีกล่าวถึงสาธนาภักที่นี้ในสรีมาพระมธรรมภาค10บทที่1สโลก32โดยกล่าวกับกษัตริย์ยุธิสถิระว่ากษัตริย์ที่รักบุคคลต้องตั้งมั่นจิตใจอยู่ที่คริชนาในทุกวิถีทางเช่นนี้เรียกว่าคริชนาจิตสำนึกเป็นหน้าที่ของอาชารยะหรือพระอาจารย์ทิพย์ที่ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อให้สาวกตั้งมั่นจิตใจอยู่ที่คริชนานี่คือจุดเริ่มต้นของสาธนาภักติตกลงตรงนี้นารดมุนีพูดกับยุธิสถิรว่า Here Narad Muni is telling Yudhishthira Maharaj, what is he saying about sadhana bhakti? บอกว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตั้งมั่นจิตใจอยู่ที่คริชนา So he is telling, Narad Muni is telling to Yudhishthira Maharaj that one way or the other, try to somehow or the other, absorb your mind or think about Krishna. อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นอาจารย์เนี่ยควรจะฝึกลูกศิษย์ให้ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ระลึกถึงให้คิดถึงคริชนาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสาธนาภักติ So the acharya or the guru or the devotees, they have to somehow look at the disciple and then see how, give them some instruction or give them some service by which they can remember about Krishna. ตรงนารดมุนีเป็นสาวกที่สำคัญเพราะนารดมุนีเป็นผู้นำเอาความรู้จากโลกทิพย์เอามาโลกวัตถุและถ่ายทอดให้วิยาสเดวะเป็นสาวกแล้ววิยาสเดวะเป็นคนเขียนคัมภีร์พระเวททั้งหมดและภายใต้การแนะนำของนารดมุนี So Narad Muni is one of the main acharyas, the prominent acharyas who is bringing the spiritual knowledge, and his disciple is Vyasadeva, who is writing all these scriptures for us. ต่อไปนะครับชิเชตนะมหาพรหมูทรงให้แนวปฏิบัติที่เชื่อถือได้เพื่อจุดมุ่งหมายนี้โดยมีศูนย์กลางอยู่รอบๆการร้องเพลงภาวนามหามนต์ฮาเรคริชนาการร้องเพลงภาวนาเช่นนี้มีพลังมากเพราะทำให้ยึดมั่นอยู่กับคริชนาทันทีนี่คือจุดเริ่มต้นของสาธนาภักติ So you want to read the whole paragraph? Yeah, okay. So now we go to this
ก็แล้วกันตรงอีกท่านหนึ่งที่อ้างถึงตรงนี้คือชีเชตัญญมหาพรหมุตะกี้พูดถึงนารามุนีแนะนำใช่ไหมครับตอนนี้ชีเชตัญญมหาพรหมุทรงแนะนำให้เราเนี่ยเริ่มจุดมุ่งหมายก็คือให้เริ่มระลึกถึงหรือคิดถึงคริชนาและเชตัญญมหาพรหมุก็สอนให้ทุกคนเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรอบๆมหามนฮาเรคริชนามหามนเพราะเชตัญญมหาพรหมุรู้ว่ามหามนนี่สำคัญที่สุด So just like Narada Muni was previously telling Yudhishthira Maharaj's instructions to remember always Krishna, so Chaitanya Mahaprabhu, who is the incarnation in the recent times, he has told us that we should always chant the Hare Krishna Mahamantra. In that way we can absorb our mind in Krishna. ตลอดหรินามสังคีตาการร้องเพลงภาวนามหามนตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเป็นภารกิจโดยเฉพาะเลยที่เชตัญญมหาพรหมุเสด็จลงมาก็เพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ So Chaitanya Mahaprabhu, who has come in these recent ages, so he said, the chanting of the holy name is the most important activity for all of us. แล้วก็การภาวนาร้องเพลงฮาเรคริชนามหามนนี่มีพลังมากที่จะทำให้สาวกเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจต่อคริชนาเป็นอย่างมาก So when we chant this Hare Krishna Mahamantra, we can absorb our mind, and this is very powerful process by which we can think about Krishna and get attached to Krishna. ถ้าเรามั่นใจอยู่กับคริชนาชีวิตเราประสบความสำเร็จเราท่องฮาเรคริชนาแล้วเรารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ When we get attached and fixed in Krishna, then our life is perfect. We know that is the perfection of our life. We know there is no other better friend than Krishna. ใช่ไหมในโลกนี้มีใครช่วยเราได้ไหม Anyone can help us in this world? ถ้าหากว่าเราป่วยไปโรงพยาบาลหมอจะช่วยเราได้ไหม Actually we go to the hospital. Can the doctor really help us? ได้อมฤตบอก แล้วถ้าเราไปทำงานกับเจ้านายถึงเวลาจะตายเจ้านายช่วยเราได้ไหม The boss or the masters that we are working for, when we are about to die, can they really help us? บางคนเตรียมตัวแทบแย่ต้องจ่ายเงินค่าประกันตั้งเยอะแยะถึงเวลาตายนี่บริษัทประกันภัยมาช่วยเราได้ไหม Sometimes we buy all this expensive insurance and everything. So when we are about to die, can they help us? ถึงเวลาจะตายพ่อแม่พี่น้องลูกๆมาช่วยเราได้ไหม If we are about to die, can our brother, father, parents, anyone else, can they really help us? ในโลกนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากฮาเรคริชนามหามน In this material world, there is no other process than the chanting of the Hare Krishna Mahamantra that can really save us. ทำไมมหามนถึงช่วยเราได้ How the Hare Krishna Mahamantra can save us? ถ้าหากว่าเราจะตายแล้วเราเปล่งฮาเรคริชนา Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare อะไรจะเกิดขึ้นพอเราเปล่งฮาเรคริชนาตอนตายนี่อะไรเกิดขึ้น ไปโลกทิพย์ ไปโลกทิพย์แปลว่าไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายนี่ฉะนั้นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้นาราดมุนีก็บอกใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เชตัญญมหาพรหมุเน้นโดยเฉพาะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือให้เราอยู่รอบๆมีฮาเรคริชนามหามนเป็นศูนย์กลางแล้วกิจกรรมอย่างอื่นเราทำอะไรได้ก็ทำไปแล้วก็ให้หยุดทำบาปใช่ไหมวิคามะแปลว่าต้องหยุดทำบาปแล้วก็ภาวนามหามนชีวิตเราประสบความสำเร็จแน่นอน So here Chaitanya Mahaprabhu, who is the incarnation for this age, he is telling us that the chanting of the Hare Krishna, this is the most important activity, and even when we are dying, we chant. Anytime we can always chant the names of the Lord, and we do our other activities that we have to do, and at the same time
we should stop doing sinful activity. In that way we can get attached to Krishna, get fixed in Krishna and go back to Godhead. ที่จริงหลักการนี้อวตารของคริชนาทั้งหมดผู้แทนของคริชนาหรือบุตรของคริชนาที่มาช่วยโลกก็แนะนำหลักการเดียวกันหลักการวิธีปฏิบัติเป็นแบบเดียวกัน So all the different incarnations of Krishna, they are teaching the same thing, right? Yeah, the goal is the same. The goal is the same. แต่ว่าพอเวลาผ่านไปพอศาสดาจากไปแล้วเนี่ยพวกที่แปลว่าปฏิบัติตามเนี่ยเขาบิดเบือนการปฏิบัติไม่ทำตามศาสดาที่สอนไว้ But over time, what happens is, the real or the exact teaching, they will lose the, authenticity. So there will be some modifications and some, discrepancies. ฉะนั้นคริชนาเลยต้องอวตารลงมาบางทีส่งผู้แทนมาบางทีส่งบุตรมาแล้วมาสถาปนาหลักธรรมที่ถูกต้องใหม่ So Krishna comes in his, either by himself or he sends his servants or his empowered incarnations or to establish this religious principle. เพราะโดยทั่วไปแล้วคนธรรมดาเนี่ยคนธรรมดามีสมองอยู่นิดเดียวจะมาวางหลักศาสนาที่ถูกต้องไม่ได้ Alright, so the normal people, they do not have proper intelligence. ในการวางหลักศาสนานี่ต้องเป็นผู้แทนของคริชนาโดยตรง Because this real religion is actually, under the jurisdiction of Krishna. ไม่งั้นคนยกคาดคะเนกันตั้งเยอะแยะว่าควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้คาดคะเนคิดกันแล้วก็เถียงกันไปเท่าไหร่หาจุดสรุปไม่ได้ว่าควรจะทำอย่างไร So if we just use our logic and mental speculation, we cannot understand, the motive or the principles of real religion. อย่างเนี้ยเอาเรื่องการกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวการกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวเขาเถียงกันตลอดทั้งตะปีทั้งตะชาติแล้วก็มีเหตุผลตั้งเยอะแยะเพื่อที่จะอ้างว่ากินเนื้อสัตว์ได้ใช่ไหมเขาอ้างเต็มที่ว่าเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้กินเรากินไปเราไม่ได้คิดเรากินแบบไม่ยึดติดเขามีวิธีอ้างสารพัดเพื่อที่จะกินเนื้อสัตว์แต่ว่าการไปเบียดเบียนสัตว์เนี่ยทุกศาสนาก็สอนว่าต้องหยุดทำบาปต้องหยุดฆ่าสัตว์ So actually, let's look at this example of eating meat. So, many people, if you just give your logic and mental speculation, you can say, oh yeah, you can eat, but if you're not killing, you can eat. If you're not attached and you eat, it's okay. But actually, in real essence, every religion is saying, you should be compassionate to animals, you should not eat meat. But over time, people use different logic and, argument to manipulate and deviate from the real teaching. แล้วยาเสพติดสิ่งเสพติดเหมือนกันเนี่ยสิ่งเสพติดเขาบอกว่าเดินสายกลางบางทีนักบวชก็บอกดื่มไวน์นะดื่มไวน์นิดหน่อยดีเจริญอาหารไม่เป็นไรดื่มเบียร์ดื่มพอประมาณไม่เป็นไร It's the same with the intoxication also, Actually, it's not prescribed, but then some of the monks or the priests or the religious people, they'll say, yeah, if you drink little bit, without hurting other people or without getting intoxicated, then it's okay. Little amount is okay. That's how they modify. ฉะนั้นพระผู้พานมาแล้วให้หลักการปฏิบัติของเราเนี่ยง่ายๆเพราะว่าในกาลยุคเนี่ยคนที่จะไปทำอะไรเรียนอะไรซับซ้อนยุ่งยากวุ่นวายนี่ในกาลยุคคนไม่มีสติปัญญาที่จะทำอย่างนั้นท่านเลยให้วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราปฏิบัติในกระบวนการคริสเตียนจิตสำนึกตรงนี้ So we are very fortunate that Srila Prabhupada recently came and he established this movement and the pure teachings of religion. ฉะนั้นแนวปฏิบัติในการที่จะระลึกถึงองค์พระทวารระลึกถึงคริชนาหลักการก็คือจุดมุ่งหมายก็คือต้องให้ระลึกถึงคริชนาตลอดเวลาด้วยวิธีใดก็ได้กูรูควรจะประทำอย่างนี้พยายามที่จะให้สาวกระลึกถึงคริชนาแล้ววิธีปฏิบัติที่ง่ายที่สุดสำหรับยุคนี้เชตญมหาภูรุก็แนะนำตลอดเวลาให้เราเพียงแต่ท่องหเรคริชนาหเรคริชนาคริชนาคริชนาหเรหเรหเรรามะหเรรามะรามะรามะหเรหเร So
So here, as all the acharyas, Narad Muni, and the other devotees are saying, we have to always, one way or the other, always think about Krishna. And here Chaitanya Mahaprabhu has told us that the easiest way to always think about Krishna is by chanting the Hare Krishna Mahamantra. So Prabhu, should we stop here? Yeah, and then you can say something about Kavichandra Mahas. Maybe we, different devotees can glorify a little bit. And then Okay. it's okay. We covered 2 pages, 2.5 pages. A lot already. โอเคตกลงน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้เราก็จบแค่นี้นะครับ แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคาวิชันดามหาราช คาวิชันดามหาราชเป็น GBC และเป็นหนึ่งในกูรูของขบวนการคริสเตียนอิสลาม So we stop the nectar of devotion here. We'll continue from the second chapter, the place where we left today, next time. So today we also celebrate His Holiness Kavichandra Swami Vyasa Puja. He is also the GBC and initiating guru in our society. ตกลงพอพระพันธ์จากไปก็ให้สาวกของท่านมาเป็นอาจารย์มาเป็นกูรูแล้วก็เป็น GBCและ Governing Body Commission แปลว่าผู้บริหารสมาคมนานาชาติเพื่อคริสเตียนจิตสำนึกทั่วโลก So when Prabhupada left, then he also established his disciples to become the guru and also the GBCs to manage different areas of the world. Right? So GBC is Governing Body Commission. ตกลงท่านเหล่านี้สัญญาสีแล้วก็กูรู GBC พวกนี้ก็คล้ายๆเป็นผู้แทนของศิลปะพาเป็นผู้แทนของสมาคมนานาชาติเพื่อคริสเตียนเพื่อดูแลการดำเนินกิจกรรมเผยแพร่คริสเตียนจิตสำนึกไปทั่วโลกให้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย So Damdam is what is Damdam? Go on. Go on. Okay, to continue, right? Continue. So Srila Prabhupada also, he gave this responsibility to his disciples so that the Krishna consciousness movement will move on to manage different temples and centers in different parts of the world. ตกลงที่ประเทศไทยนี่ก็มีใจประทักกมาราชและคาวิชันดามาราชเป็นโค GBC ดูแลในประเทศไทยนี้ So right now we have His Holiness Kavichandra Swami and also His Holiness Jayapataka Swami. These are the 2 GBCs for Thailand. แล้วก็สัญญาสีกูรูพวกนี้ก็คล้ายๆอุทิศตนเสียสละรับใช้คริชนากับพระอุปานเรียกว่าถวายชีวิต So sannyasis are like devotees who have completely surrendered their life for the preaching mission of Prabhupada and Lord Chaitanya. เราจะเห็นว่าการเป็นสาวกนี่แปลว่าชีวิตต้องอุทิศให้คริชนาแล้วก็เพื่อให้ประชากรบนโลกนี้ต้องการให้มีความรักความเมตตาต้องการให้ทุกชีวิตบนโลกนี้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมีความสุข So they have given all their life, they have dedicated their lives, given up their happiness or let's say material happiness, everything for the service of the Lord. ฉะนั้นท่านเหล่านี้เรียกว่า great soul great soul แปลว่าเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ So these are all great souls or big Mahatmas or great souls who have สันสติจะเรียกเป็นมหาตมาอย่างเราเรียกอย่างมหาคันธีเป็นมหาตมะคันธีจริงๆมหาตมาก็คือผู้ที่ถวายชีวิตให้กับคริชนา So Mahatma, we also call Mahatma Gandhi, but actually Mahatmas, according to Bhagavad Gita, are those devotees who have dedicated their lives for the service of the Lord. ฉะนั้นเราจะเห็นชีวิตของพวกท่านนี่อุทิศตนเสียสละรับใช้จริงๆตลอดเวลาไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่คิดถึงตัวเองคิดถึงแต่คริชนาแล้วภารกิจของเชตนามหาพรหมูภารกิจของอาจารย์พระกุรูพระอุปาใช่ไหมครับแล้วก็จะรับใช้แม้ด้วยความยากลำบากท่านจะเดินทางอยู่ตลอดเวลาปกติท่านบอกว่าจะไม่ให้อยู่สัญญาสี not to stay more than 3 days in one place right
ก็จะเดินทางอยู่ตลอดเวลาแล้วดูการเดินทางเนี่ยบางทีข้ามเวลาข้ามกลางวันข้ามกลางคืนแล้วก็อาหารก็กินไม่ตรงเวลาไม่เป็นเวลาต้องคนที่เสียสละไม่ยึดติดกับร่างกายจริงๆถึงทำอย่างนี้ได้ So the sannyasis are supposed to travel from one place to another and preach this message of Krishna consciousness to other people. So when they travel, then they don't get attached to their body or different possessions. แล้วบางท่านอย่างใจประทัตมาลาที่ป่วยไม่สบายถึงแม้ว่าไม่สบายเดินก็ยังไม่ได้ยังนั่งวีลแชร์ก็ยังสอนให้คนท่องฮาเรคริชนายังคุยเรื่องคริชนาให้คนฟังอย่างคาวิชนามาราชนี่ก็เหมือนกันร่างกายของท่านก็ไม่ค่อยดีมีปัญหาแต่ว่าท่านก็ไม่ได้คิดถึงร่างกายไปถึงไหนพอเริ่มมาถึงเวลาสอนถึงเวลาให้แคลสก็ให้แคลสถึงเวลาไปมีโปรแกรมก็ไปโปรแกรมเรียกว่าไม่ค่อยคิดถึงร่างกายตัวเองเท่าไหร่ So we can see these kind of Mahatmas, they are not caring about their own material happiness or bodily comforts. Like we can see His Holiness Jayapataka Maharaj, he's not in his in his natural health. He has to stay in the wheelchair and he cannot talk properly also. But even in that condition, he is still traveling and chanting, telling everyone to chant and preaching. So similarly, His Holiness Kavichana Swami also, his health is not so good. He has digestive problems and so many other problems. But despite that, they give class, go for this program, wherever it's required. So they have given up and renounced the bodily comfort for the service of the Lord. ปกติเวลาคนเข้ามาสาวกมาใหม่ๆเพื่อสาวกเริ่มสวดภาวนาหาเรคริชนาในใจเราเนี่ยให้ความเคารพทุกคนใช่ไหมพอคนเริ่มท่องหาเรคริชนาเนี่ยเราให้ความเคารพถือว่าเป็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ฉะนั้นแล้วคนที่สละทั้งชีวิตเป็นสัญญาสีนี่แปลว่าตัดทางโลกระดับสละโลกระดับสูงสุดเป็นผู้นำของสังคมฉะนั้นเราต้องให้ความเคารพเป็นอย่างมากผมขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อมหามาดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ที่สละชีวิตเพื่อรับใช้คริชนา Hare Krishna. So Prabhu is saying whenever we see someone who is chanting Hare Krishna, we should all offer them obeisances, like from mentally. But at least they are chanting, they are taking up the spiritual path. So devotees who have given their life and fully dedicated their lives for the service of the Lord, then we should, physically also bow down, pay our respects, and also try to follow the instruction and also serve them according to our capacity. พระวิชันดามาราชก็เห็นความสำคัญของหนังสือท่านก็จะไปส่วนใหญ่สมัยหนุ่มๆเป็นบรมชาลีก็จะไปแจกหนังสือเยอะแล้วก็เห็นความสำคัญของหนังสือเพราะพระพานบอกว่าหนังสือเป็นพื้นฐานท่านจะมาเน้นให้ผมแปลหนังสือแล้วก็พิมพ์หนังสือเป็นส่วนใหญ่ So His Holiness Kavijana Swami is very fond of books. As a brahmachari also, he was distributing books. So he's traveled everywhere and trying to promote book distribution and printing like this. ผมก็ขอบคุณสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เปิดโอกาสให้ผมได้รับใช้คริชนา So Laxman Prabhu is very grateful to His Holiness Kavijana Swami. He also inspired Prabhu to translate books in Thai as per Prabhupada's instruction and further the Krishna consciousness movement here in Thailand. ในวัฒนธรรมของเราก็ดีมีโอกาสเราก็จะสรรเสริญสาวกด้วยกันการสรรเสริญจะเป็นธรรมชาตินะครับก็แล้วยิ่งคนที่อุทิศตนเสียสละรับใช้คริชนานี่เราควรสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งแล้วถ้าใครอยากจะสรรเสริญก็เชิญนะครับ Okay, so thank you very much. Right? So if anybody else wants to glorify Maharaj, then you can also glorify. You can hear from you. Okay, so yeah, as Prabhu just said, Kavijana Maharaj is very fond of book distribution, and I think he also told Laxman Prabhu to preach, translate the books, and at the beginning he was also, working, supporting Laxman Prabhu to translate
translate the books and also distribute the books. And Ma is also very fond, or he wants local preaching. I think now in ISKCON we see that we have Indian devotees are generally more pious, or we have the local preaching is not so prominent. So Kavijana Maharaj is also one of those sannyasis who really pushing for the local preaching. So especially in Thailand, I think he's trying to help the Thai people to come and take up the challenge, but at least he's trying. And then the other thing that he also preaches to many places, like in Africa and Japan, where there are not so many devotees. So he goes there just for the purpose of preaching. Sometimes we can see, devotees go to preach because they see some benefit. Right? They go to rich countries, but Kavijana Maharaj is going to poor places, like Africa or Japan. I think he's also the GBC of Cambodia or Vietnam. So where it's not established properly. So he's taken up those challenges or responsibilities, let's say. And the last thing that I also want to say is, he's very detached, and many times he doesn't care. Like sometimes we care about so much about the result. Right? It should be like this, or I should, if I do something, then I should get the result of it. I think Maharaj is very detached about that. He doesn't care who does it as long as it's done, who gets the credit. So he's not so much attached to the results. So that's what I have seen over the years. So it's only Skalcha Swami Maharaj Nija. Shri Prabhupada. So Maharaj has been very merciful. He has been coming and staying just beside our room. That is his mercy. So he also invites devotees to serve him, and then even for us students also he is like telling so many small details also, and that shows how Maharaj is very, although he is like the spiritual master and he has so many disciples, but even for small things also he is very particular, and he helps the devotees. So he is very personal in that way. And another thing, quality that I find very attractive in Maharaj is he is also very renounced and very humble at the same time. And that is quite a nice combination. And if you see that, you can find not many people. I mean, not many devotees. I mean, we read so much from Srila Prabhupada's Hiramrit about how Prabhupada acted, how he was guiding the movement. So when I see Maharaj, I can see that similarity so much, and and he's also very attached to what Srila Prabhupada wanted ISKCON to be. So whenever there is some kind of mistake or something, he is very nice. He immediately says like, this is not the way Srila Prabhupada taught us. So that is very nice quality also, I think. And he's very personal in that way. So that makes him very approachable also. And that's very, I feel very fortunate to be in association of Maharaj. I'd like to thank Maharaj very much. Hare Krishna. Yeah. You want to do Pushpanjali? I think we should offer some flowers. Then we do the flower near. You want to make that flower? Yeah, okay. So we'll all take flowers and we'll offer 3 times.
Namo Om Vishnu Padaya, Om Vishnu Padaya, Krishna Prasthaya Bhutale,